เป็นเวลาหลายร้อยปีที่ชาวบ้านในหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงเล่าขานถึงตำนานความรักระหว่างคนกับพญานาคและยังเชื่อว่าพญานาคนามว่าสินและเนตรนาคีทั้งสองคนเนี่ยยังคงช่วยกันปกป้องดูแลผู้คนริมสองฝั่งแม่น้ำปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับชาวบ้านเมื่อเวลาผ่านเลยไปผู้คนริมสองฝั่งแม่น้ำก็ได้ช่วยกันสร้างรูปสลักของศิลป์ตั้งเอาไว้คู่กับรูปปั้นของเนตรนาคีเพื่อขอบคุณที่พญานาคทั้งสองคอยดูแลพวกเขาเรื่องราวของพญานาคนามว่าศิลป์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ที่เจ้านาคราชได้ใช้อำนาจวิเศษของมณีนาคราชเปลี่ยนให้ศิลป์กลายเป็นพญานาคตามการร้องขอสุดท้ายในชีวิตของเขาศิลป์จึงได้เป็นพญานาคและได้อยู่ร่วมกันกับเนตรนาคีที่เมืองบาดาลแต่ถึงอย่างนั้นนะครับพวกเขาก็ยังคงถูกกีดกันจากบรรดานาคตนอื่นๆเพราะถูกมองว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้านาคราชที่ไม่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ของธรรมชาติบรรดานาคในเมืองบาดาลเนี่ยจึงเริ่มแบ่งกันออกเป็นสองฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าศิลป์และเนตรนาคีสามารถจะครองรักกันได้เพราะพวกเขาได้ผ่านบททดสอบที่ยากลำบากของเจ้านาคราชมาแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะความรักระหว่างคนกับนาคมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎธรรมชาติกระทั่งวันหนึ่งครับเนตรนาคีเกิดตั้งท้องและให้กำเนิดเด็กสาวหน้าตาน่ารักซึ่งเธอเป็นมนุษย์ตามชาติกำเนิดเดิมของศิลป์และกลายเป็นเครื่องยืนยันว่านาคและมนุษย์สามารถที่จะรักและอยู่ร่วมกันได้จริงๆสร้างความวิตกกังวลไปทั่วทั้งนาคพิภพเลยล่ะครับภายหลังการกำเนิดของเด็กสาวเนี่ยเหล่านาคอาวุโสนำโดยพญานิลเสนก็ได้มีมติร่วมกันว่าจะปล่อยให้เด็กน้อยเลือดผสมผู้นี้มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้พวกเขาจึงบุกไปที่วังของศิลป์และเนตรนาคีเพื่อจะทำให้ทุกอย่างกลับคืนสู่กฎเกณฑ์ดั้งเดิมของมันศิลป์กับเนตรนาคีเนี่ยรู้ว่าชีวิตของลูกสาวของเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไปจึงพากันไปอ้อนวอนขอให้เจ้านาคราชช่วยเหลือลูกของพวกเขาเจ้านาคราชก็ไม่มีทางเลือกเขาจึงมอบมณีนาคราชของตนเองให้แก่ลูกสาวของเนตรนาคีเพื่อปกป้องไม่ให้เหล่านาคทั้งปวงทำอันตรายเธอได้ก่อนจะใช้อำนาจสุดท้ายที่เหลืออยู่ของตนส่งให้เนตรนาคีและลูกสาวขึ้นไปยังเมืองมนุษย์แต่ศิลป์เนี่ยไม่สามารถที่จะไปด้วยได้นะครับเพราะบารมีของศิลป์ยังไม่มากพอที่จะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ไปอยู่ที่เมืองมนุษย์ได้เมื่อพญานิลเสนและเหล่านาคอาวุโสมาถึงก็พบว่าเนตรนาคีกับลูกสาวหายตัวไปแล้วพญานิลเสนและเหล่านาคอาวุโสจึงปลดเจ้านาคราชลงจากตำแหน่งนาคาธิบดีและขับไล่ให้ศิลป์กับเจ้านาคราชออกไปจากนาคพิภพทันทีค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้เองทำให้ผู้นำของเหล่านาคหลายๆคนรวมถึงพญานิลเสนต้องการจะขึ้นปกครองนาคพิภพแทนที่เจ้านาคราชแต่ไม่มีใครสามารถทำได้ครับเนื่องจากมณีประจำกายของเจ้านาคราชนั้นเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้นาคาธิบดีองค์ใหม่มีอำนาจเหนือกว่านาคตนอื่นๆแต่ตอนนี้เนี่ยมันได้หายไปพวกนาคอาวุโสมากมายจึงส่งบริวารของตนออกตามหาไปทั่วทั้งบนบกและในน้ำซึ่งตอนนี้เนี่ยมณีนาคราชของเจ้านาคราชมันได้อยู่ในตัวลูกสาวของเนตรนาคีครับเนตรนาคีเนี่ยอุ้มลูกน้อยเดินทางไปตามป่านานหลายวันจนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขงเธอเหนื่อยล้าและก็อ่อนแรงมากๆเนตรนาคีเดินอุ้มลูกน้อยไปจนถึงบ้านที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวนอกชุมชนแล้วเธอก็เดินต่อไปไม่ไหวแล้วจึงตัดสินใจเคาะประตูบ้านหลังนั้นและไม่นานนักหญิงชราคนหนึ่งก็เปิดประตูออกมาเห็นเนตรนาคีและลูกสาวดูน่าสงสารจึงเชื้อเชิญให้เนตรนาคีเข้ามาพักอยู่ในบ้านซะก่อนเนตรนาคีเนี่ยบอกกับยายแก่ว่าเธอจะต้องพาลูกหนีออกจากบ้านเพราะมีคนต้องการจะพรากลูกไปจากเธอยายแก่เนี่ยก็ใจดีนะครับบอกให้เนตรนาคีอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอไปก่อนพร้อมกับจัดข้าวปลาอาหารมาให้กินจนอิ่มเลยล่ะครับ
เนตรนาคีเนี่ยอาศัยอยู่กับยายแก่นานหลายวันก่อนจะตัดสินใจปักหลักอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้โดยเนตรนาคีได้แยกออกไปสร้างกระท่อมหลังเล็กๆริมน้ำโขงเพื่ออาศัยอยู่กับลูกเนตรนาคีเนี่ยตั้งชื่อให้กับลูกสาวของเธอว่ามณีคอยเลี้ยงดูมณีด้วยความรักอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆริมแม่น้ำมณีเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงามเหมือนกับแม่แต่มีนิสัยซุกซนอยากรู้อยากเห็นเหมือนกับผู้ชายเธออาศัยอยู่กับแม่ที่กระท่อมริมน้ำโขงโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าเธอนั้นมีสายเลือดของพญานาคและมีมณีนาคราชแฝงอยู่ในตัวซึ่งด้วยอำนาจของมณีนาคราชนี้เองแหละครับทำให้เนตรนาคีสามารถอยู่บนโลกมนุษย์ได้ตลอดเวลาตราบใดที่ยังอยู่ใกล้ๆกับลูกสาวและในทุกๆคืนวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 11ชาวบ้านริมแม่น้ำโขงก็จะพากันทำเรือไฟออกมาลอยในแม่น้ำโขงและนั่งดูลูกไฟผีที่ผุดขึ้นจากแม่น้ำเนตรนาคีเองก็สอนให้มณีสร้างเรือไฟลำเล็กๆนำมาลอยออกไปกลางแม่น้ำแล้วอธิษฐานจิตถึงศีลบอกกับศีลว่าเธอและลูกยังสุขสบายดีไม่ให้ศีลต้องเป็นห่วงแม้ว่าศีลจะคิดถึงเนตรนาคีและลูกมากแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่สามารถที่จะมาหาทั้งสองได้เนื่องจากถูกพวกพญานาคเนี่ยคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลาจนวันหนึ่งครับในขณะที่มณีกำลังตักน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเธอได้ก้มลงไปตักน้ำแล้วได้เห็นพญานาคตัวใหญ่อยู่ใต้น้ำมณีเนี่ยตกใจมากจนลื่นล้มหัวกระแทกพื้นตกลงไปในแม่น้ำและในขณะที่มณีกำลังจะหมดสติไปนั้นเธอได้เห็นชายหนุ่มร่างใหญ่เข้ามาโอบอุ้มร่างของเธอขึ้นจากแม่น้ำจากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทไปเมื่อมณีตื่นขึ้นก็พบว่าตนเองกำลังนอนอยู่ในกระท่อมที่มีเนตรนาคีนั่งอยู่ข้างๆเธอถามกับเนตรนาคีว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนตรนาคีจึงเล่าให้ลูกสาวฟังว่ามณีเนี่ยหลับอยู่ที่โขดหินริมแม่น้ำโขงจึงพากลับมาที่บ้านมณีจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับแม่ฟังบอกว่าเธอเนี่ยได้เห็นพญานาคในแม่น้ำโขงแล้วเกิดตกใจลื่นล้มจนหมดสติแต่ได้มีชายหนุ่มแปลกหน้ามาช่วยเธอเอาไว้เมื่อเนตรนาคีได้ฟังเนี่ยก็ตกใจมากๆเลยนะครับเพราะเธอไม่เคยพูดถึงเรื่องพญานาคให้มณีฟังเลยจึงบอกกับมณีไปว่าลูกอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้แต่มณีเนี่ยรู้ดีว่าเธอได้เห็นพญานาคจริงๆมณีเลยไปหายายแก่ที่เคยช่วยเหลือพวกตนกับแม่เอาไว้เพราะยายแก่เนี่ยนะครับมักจะเล่าเรื่องราวของพญานาคให้มณีฟังอยู่บ่อยๆเมื่อไปหายายแก่แล้วมณีก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ยายแก่ฟังยายแก่จึงบอกกับมณีด้วยท่าทีที่ตื่นเต้นว่าสิ่งที่มณีเห็นนั้นมันคือพญานาคตัวเป็นๆซึ่งคนทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็นจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันเท่านั้นนับจากวันนั้นล่ะครับมณีจึงออกไปนั่งรอที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงทุกวันเพื่อหวังจะได้เจอกับพญานาคอีกครั้งกระทั่งวันหนึ่งครับพญานาคหนุ่มนามว่านิลกาซึ่งเป็นลูกชายของพญานิลเสนหัวหน้าของเหล่านาคชั้นสูงที่ต้องการจะกำจัดศีลและเนตรนาคีได้โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงแล้วก็แปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามเดินตรงเข้าไปในหมู่บ้านมณีเนี่ยจดจำใบหน้าของชายที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้ได้อย่างแม่นยำเธอจึงรีบกระโจนเข้าไปขวางนิลกาแนะนำตัวว่าเธอชื่อมณีและก็ขอบคุณชายแปลกหน้าที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้พญานาคหนุ่มเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าเขาจำมณีได้พร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยชื่อนิลกาก่อนจะรีบเดินจากไปในหมู่บ้านซึ่งมณีเนี่ยก็ได้แอบติดตามนิลกาไปในหมู่บ้านด้วยนะครับและเธอก็สังเกตเห็นว่านิลกากำลังตามหาอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆจนเวลาใกล้จะค่ำแล้วนิลกาก็เดินทางกลับไปที่แม่น้ำโขงเพื่อจะกลับไปยังนาคพิภพมณีเนี่ยก็ไปดักรออยู่ระหว่างทางนะครับก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาบอกกับนิลกาว่าเธออยากจะช่วยนิลกาตามหาของที่หายไปเพราะเธอเนี่ยรู้ทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นอย่างดีพร้อมกับบอกนิลกาว่ามณีเนี่ยรู้นะว่านิลกาเป็นพญานาคแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะเธอจะไม่บอกใครเด็ดขาดซึ่งนิลกาก็เชื่อใจมณีนะครับจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้มณีฟัง
ว่าสิ่งที่เขากำลังตามหาอยู่นั้นมันคือมณีนาคราชของสำคัญที่จะบันดาลอำนาจให้กับพญานาคที่ได้ครอบครองมันซึ่งมันได้หายออกไปจากเมืองบาดาลเมื่อหลายปีก่อนและเขาก็ตามหามันมานานหลายปีแล้วแต่ก็ยังคงไม่พบนับจากวันนั้นแหละครับทุกวันมณีก็จะมานั่งรอที่โขดหินริมแม่น้ำโขงคอยให้นิลลากาโผล่ขึ้นมาหาแล้วก็พากันออกไปตามหามณีนาคราชตามสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านและสถานที่อื่นๆรอบหมู่บ้านด้วยผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ไม่เคยมีวี่แววว่าจะเจอของที่ตามหาเลยมีแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองเท่านั้นแหละครับที่ค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นทุกวันทั้งสองออกค้นหาไปทั่วทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านแล้วแต่ก็ยังไม่พบมณีนาคราชอยู่ดีเหลือแค่บ้านหลังสุดท้ายเท่านั้นแหละครับที่นิลลากายังไม่ได้ไปดูนั่นก็คือบ้านของมณีนิลลากาเนี่ยบอกให้มณีพาไปที่บ้านของเธอแม้ว่ามณีจะบอกแล้วนะครับว่าถึงจะไปดูเนี่ยก็ไม่เจอหรอกเพราะเธออยู่ที่บ้านนั้นทุกวันแต่ไม่เคยเห็นมณีนาคราชเลยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับนิลลากาก็ยังยืนยันว่าจะต้องไปดูให้แน่ใจสักก่อนทั้งสองจึงเดินทางไปที่กระท่อมของมณีที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเมื่อไปถึงนิลลากาก็ได้พบกับเนตรนาคีและรู้ทันทีว่าเธอมีสิ่งที่เขากำลังตามหานิลลากาคืนร่างกลับเป็นพญานาคหมายจะจับเอาเนตรนาคีเนี่ยกลับไปที่นาคพิภพจึงพ่นพิษพญานาคใส่เนตรนาคีทันทีแต่มณีเนี่ยได้เอาตัวเข้ามาขวางเอาไว้ทันใดนั้นเองร่างกายของมณีก็เปล่งแสงสว่างจ้ากระแทกนิลลากาให้กระเด็นออกไปจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่มณีจะหมดสติไปนิลลากาเนี่ยรู้ทันทีว่าแท้ที่จริงแล้วมณีนาคราชมันอยู่ในตัวของมณีมาโดยตลอดนิลลากาต้องการจะจับเอาตัวมณีกลับไปที่นาคพิภพด้วยแต่เนตรนาคีได้คืนร่างกลับเป็นพญานาคแล้วเข้ามาขัดขวางเอาไว้ด้วยอาการบาดเจ็บจากฤทธิ์ของมณีนาคราชนิลลากาจึงต้องยอมถอยกลับไปที่นาคพิภพเมื่อไปถึงนาคพิภพแล้วพญานิลเสนที่เห็นลูกชายบาดเจ็บก็สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งแทนที่นิลลากาจะบอกความจริงนิลลากากลับโกหกผู้เป็นพ่อบอกว่าเขาเนี่ยพลัดตกลงจากเหวในขณะที่กำลังตามหามณีนาคราชบนยอดเขาและที่นิลลากาต้องโกหกพญานิลเสนเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีความรักนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่เนตรนาคีได้ต่อสู้กับนิลลากาแล้วเนตรนาคีจึงตัดสินใจเดินลงไปในแม่น้ำโขงเรียกให้สินขึ้นมาหาไม่นานนักเจ้านาคราชและสินก็ปรากฏกายขึ้นกลางแม่น้ำเนตรนาคีเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทั้งสองฟังบอกว่าลูกชายของพญานิลเสนรู้แล้วว่ามันมีอยู่ที่นี่เจ้านาคราชและสินจึงเห็นว่าเนตรนาคีและลูกสาวเนี่ยไม่ปลอดภัยจึงปักหลักอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงแถวหมู่บ้านแห่งนี้นับแต่นั้นมาและหลังจากผ่านไป2 วันมณีก็ฟื้นคืนสติเนื่องจากอำนาจของมณีนาคราชนั้นมีมากเกินกว่าที่ร่างกายของมณีจะรับไหวและถือว่ายังโชคดีนะครับที่มณีเนี่ยยังไม่ตายเมื่อมณีตื่นขึ้นเธอก็ถามถึงนิลลากาทันทีเนตรนาคีก็บอกให้มณีเนี่ยลืมนิลลากาไปซะเพราะมันจะทำให้มณีตกอยู่ในอันตรายและอาจจะเดือดร้อนไปถึงพวกชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยมณีเนี่ยรู้สึกเศร้าใจอย่างมากเลยนะครับเธอไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดนิลลากาจึงต้องการจะทำร้ายแม่ของเธอมณียังคงคิดถึงนิลลากาอยู่ตลอดเวลาเธอยังคงไปนั่งรอนิลลากาอยู่ที่โขดหินริมแม่น้ำโขงทุกวันตั้งแต่เช้าจนมืดแต่นิลลากาก็ไม่เคยโผล่ขึ้นมาให้เห็นอีกเลยเนตรนาคีจะต้องคอยไปตามมณีกลับบ้านทุกวันมีอยู่วันหนึ่งครับในขณะที่มณีกำลังนั่งรอคอยนิลลากาอยู่ที่โขดหินริมแม่น้ำโขงยายแก่ได้เดินผ่านมาพบพอดีเธอจึงเข้ามาคุยกับมณีได้ถามกับยายแก่ว่าทำไมพญานาคกับมนุษย์ถึงรักกันไม่ได้ยายแก่ก็ยิ้มพร้อมกับชวนให้มณีเดินตามเข้าไปในป่าบอกว่าจะพาไปดูอะไรบางอย่างเมื่อไปถึงสิ่งที่มณีได้เห็นก็คือรูปปั้นของเด็กหนุ่มและหญิงสาวที่มีท่อนล่างเป็นงู
ยายแก่เล่าให้ฟังว่าหลายร้อยปีก่อนเคยมีพญานาคขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนำร่างของทั้งสองคนนี้ขึ้นมาจากแม่น้ำพวกเขามีชื่อว่าเนตรนาคีและสินเขาทั้งสองเนี่ยรักกันมากเนตรนาคีนั้นเป็นพญานาคส่วนสินก็เป็นมนุษย์เด็กหนุ่มที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ความรักของพวกเขาเป็นเรื่องต้องห้ามแต่ทั้งคู่ได้รับบททดสอบจากพญานาคผู้เป็นใหญ่และสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้จนสุดท้ายพวกเขาก็ได้ครองรักกันกลายเป็นพญานาคที่คอยปกป้องสายน้ำแห่งนี้แหละซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีคนมากมายเข้ามากราบไหว้รูปปั้นนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีคนเชื่อเรื่องพญานาคแล้วมีแค่ยายแก่เนี่ยแหละที่ยังคงเชื่อว่าสินกับเนตรนาคียังคงช่วยเหลือและปกป้องชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงอยู่เมื่อมณีได้ฟังเรื่องราวของสินกับเนตรนาคีเธอก็รู้สึกซาบซึ้งกับความรักของทั้งสองมากๆเธอกลับไปที่บ้านสวมกอดเนตรนาคีผู้เป็นแม่แล้วกระซิบบอกกับเนตรนาคีว่าเธอรักนิลลกาไม่ว่าจะต้องเจออุปสรรคมากมายแค่ไหนเธอก็จะต่อสู้เพื่อมันเมื่อเนตรนาคีได้ฟังเนี่ยนะครับน้ำตาของเธอก็ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวเธอได้แต่ยิ้มและโอบกอดลูกเอาไว้แน่นกระทั่งถึงกลางดึกเมื่อมณีหลับไปแล้วเนตรนาคีเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมากๆเธอแอบลงจากกระท่อมเดินตรงไปที่แม่น้ำโขงก่อนจะเรียกให้สินเนี่ยปรากฏตัวขึ้นทั้งสองเนี่ยนะครับคิดถึงกันมากๆเนตรนาคีเล่าให้สินฟังว่ามณีลูกสาวของเรามอบหัวใจให้กับพญานิลกาผู้เป็นลูกชายของพญานิลเสนไปแล้วและสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเรามันกำลังจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของเราด้วยสินเนี่ยก็ได้แต่ปลอบใจและก็บอกกับเนตรนาคีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกจะหาทางออกให้กับปัญหาทุกอย่างได้เหมือนกับที่สินและเนตรนาคีเคยทำครับเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนมณีก็ยังคงออกมานั่งรอที่โขดหินริมแม่น้ำโขงเพื่อรอให้นิลลกาขึ้นมาหาตั้งแต่เช้าจนค่ำทุกวันจนวันหนึ่งครับซึ่งเป็นเวลาค่ำแล้วเนตรนาคีก็ออกมาตามลูกสาวกลับบ้านเหมือนเคยจู่ๆเนี่ยนิลลกาก็โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงอีกครั้งในร่างของพญานาคตัวใหญ่ต่อหน้ามณีและเนตรนาคีแม้ว่ามณีจะตกใจและกลัวมากๆในตอนแรกแต่ไม่นานนักเธอก็จำแววตาของนิลลกาได้จึงไม่กลัวอีกต่อไปนิลลกาเนี่ยคืนร่างกลับเป็นมนุษย์เข้ามาหามณีพวกเขาสวมกอดกันด้วยความดีใจนิลลกาบอกกับมณีว่าเขารักเธอและขอโทษที่ทำร้ายแม่ของเธอเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับพญานิลเสนก็ปรากฏตัวขึ้นเนื่องจากเขาได้แอบติดตามนิลลกามาจากนาคพิภพเมื่อมาเจอมณีกับเนตรนาคีพญานิลเสนก็ทราบทันทีว่ามณีนาคราชอยู่ในตัวของเด็กสาวผู้นี้และมีเพียงไม่กี่วิธีที่จะชิงมันมาได้วิธีที่ง่ายที่สุดที่พญานิลเสนนึกออกก็คือฆ่ามณีซะเขาจึงพ่นพิษที่รุนแรงออกไปใส่มณีแต่ด้วยอำนาจของมณีนาคราชพิษของพญานิลเสนจึงถูกสะท้อนกระจายออกไปรอบๆเกิดไฟลุกท่วมโหมไหม้ในหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงจนชาวบ้านต้องพากันหนีตายออกจากหมู่บ้านพลังของมณีนาคราชเนี่ยนะครับทำให้มณีหมดสติไปอีกครั้งเนตรนาคีก็คืนร่างกลับเป็นพญานาคเข้าไปต่อสู้กับพญานิลเสนเพื่อปกป้องลูกสาวและชาวบ้านไม่นานนักเจ้านาคราชและสินก็ขึ้นมาช่วยอีกแรงการต่อสู้ของพญานาคทั้ง4เนี่ยกินเวลายาวนานหลายชั่วโมงจนเกิดความเสียหายไปทั่วบริเวณแถวนั้นกระทั่งแสงอาทิตย์ของวันใหม่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าเนตรนาคีเจ้านาคราชและสินได้ช่วยกันโอบรัดพญานิลเสนไปตรึงไว้กับภูเขาก่อนจะบอกให้นิลลกาเนี่ยพามณีหนีไปให้ไกลแสนไกลจากแม่น้ำโขงและฝากให้นิลลกาช่วยดูแลมณีด้วยนิลลกาเนี่ยก็รับปากนะครับแล้วก็อุ้มเอาร่างมณีเดินหนีขึ้นไปทางเหนือไกลออกไปจากหมู่บ้านริมแม่น้ำโขงที่กำลังพังพินาศเมื่อแสงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเหนือขอบฟ้าและมณีนาคราชก็ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วเ
เนตรนาคีเจ้านาคราชสินและพญานิลเสนก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพกลายเป็นหินที่พันโอบรัดอยู่กับภูเขาริมฝั่งแม่น้ำโขงเนื่องจากไม่สามารถกลับลงสู่เมืองบาดาลได้ทันก่อนครบกำหนด1 วันนั่นเองครับนิลกาเนี่ยนะครับอุ้มร่างมณีเดินทางไปพร้อมๆกับชาวบ้านพวกเขาเดินขึ้นมาตั้งหลักอยู่บนเนินสูงที่มองลงไปเห็นหมู่บ้านกำลังลุกไหม้เป็นไฟอยู่ด้านล่างชาวบ้านจึงตัดสินใจจะปักหลักอยู่ที่เนินเขาแห่งนี้และด้วยอำนาจของมณีนาคราชที่อยู่ในตัวของมณีเนี่ยนะครับทำให้นิลกาสามารถอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไปได้กระทั่งเวลาผ่านไปนานกว่า1 สัปดาห์มณีก็ฟื้นคืนสติเธอไม่รู้เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมณีพยายามตามหาเนตรนาคีแม่ของเธอแต่หายังไงก็หาไม่พบนิลกาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้มณีเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะครับเขาจึงพามณีเดินทางกลับไปที่หมู่บ้านริมแม่น้ำโขงไปยังภูเขาหินที่มีร่างของพญานาคทั้ง4พันคดเขียวโอบรัดอยู่แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้มณีฟังมณีเนี่ยจึงได้รู้ว่าเรื่องราวความรักที่เธอได้ฟังจากยายแก่แท้ที่จริงแล้วมันก็คือเรื่องราวของแม่และพ่อของเธอนั่นเองมณีเดินเข้าไปสัมผัสร่างของแม่และพ่อบอกกับพวกเขาว่าเธอจะช่วยให้ทุกคนได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งให้ได้ส่วนนิลกาเองเนี่ยก็ไปบอกกับพญานิลเสนผู้เป็นพ่อว่าเขาจะพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นว่าคนและนาคสามารถอยู่ร่วมกันได้ก่อนจะพากันเดินกลับไปที่หมู่บ้านบนเนินเขาช่วยกันสร้างกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ร่วมกันกับชาวบ้านแลกเปลี่ยนและเรียนรู้วิถีของนาคและมนุษย์เพื่อรอวันที่นาคและมนุษย์จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขในสักวันหนึ่งครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเนตรนาคี2ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับถ้าหากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบที่จะให้ผมแต่งนิยายแบบนี้มาอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปกันออกไปเยอะๆนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนั่นเองครับผมสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเคยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย